วัสดีครับวันนี้มาพบกับ GR1 ครั้งแรกด้วยรถไฮบริดที่แรงเกินมือบนสนามซูซูกะที่หมุนได้แทบทุกโค้งแล้วฝนก็ตกใส่ไม่ยัง้งผมพยายามทุกวิธีจนสุดท้ายเข้าเส้นชัยที่ P2 นี่คือ Driving Deep EP8 มหากาพย์การเอาตัวรอดกลางสายฝนที่ซูซูกะเริ่มต้นกับ Toyota TS050 Hybrid ปี 2016 รถ GR1 ที่แรงจนคุมไม่อยู่เบรกนิดเดียวก็ลื่นคันเร่งนิดเดียวก็พุ่งซ้อมไปหลายรอบก็ยังไม่เข้าท่าสักทีผมมีเปลี่ยนไปลอง AMG GT3 ที่เคยคุ้นเคยแต่เจอสนามนี้เข้าไปเหมือนไม่เคยขับมาก่อนสุดท้ายต้องหันกลับมารับมือกับ TS050 อีกครั้งเพราะอยากจะขึ้นไปอีกขั้นต้องสู้กับรถที่ยังไม่เป็นของเราให้ได้ซ้อมต่อไปเรื่อยๆจนเริ่มจับฟีลลิ่งได้คราวนี้ขับไล่บี้กับ AI ได้แบบสูสีแต่ปัญหาคือพอจะแซงทีไรใจร้อนทุกทีแซงไม่พ้นก็เบียดพอเบียดก็หมุนแล้วก็ต้องเริ่มใหม่วนไปจนผมเริ่มมองออกว่าขับเป็นขับเร็วแบบเดียวๆมันยังไม่พอต้องแข่งกับคู่แข่งให้เป็นด้วยแล้วก็มาถึงวันแข่งจริงหลังจากซ้อมมาหลายวันเปิดเกมมาด้วยยาง RS ไล่แซงจากท้ายกริดแบบเดือดๆขึ้นมา P19 ได้ตั้งแต่โค้ง T7 จากนั้นก็ไล่กวดมาเรื่อยๆครับค่อยๆขึ้นเป็น P18 ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเป็น P17 ทางตรงอัดยาวแซงจนสุดท้ายหน้าเส้นแซงอีกตำแหน่งได้ P14 ตั้งแต่จบรอบที่1จากนั้นก็ไล่หวดไปเรื่อยๆครับตัดมาที่รอบที่5ผมไล่หัวจนอันดับอยู่ที่ P2 แล้วยางก็เบิร์นจนใกล้หมดแล้วประกอบกับฟ้าครึ้มฝนอีกแต่ก็ยังลากยาวต่อมาจนรอบที่6ฝนเริ่มตกโดยไม่รอช้าโอกาสเข้าพิษมาถึงแล้วเลยรีบเข้าไปเปลี่ยนสลับยาง IM สำหรับพื้นเปียกปานกลางมาใช้แต่ฟ้าดินกันแกล้งอีกฝนไม่ตกอย่างที่คิดด้วยความไม่รู้ผมก็คิดว่าลากไปให้จบได้แหละยางยังใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนแต่ที่ไหนได้ดูตัวยางครับยางเปียกวิ่งตอนแห้งนี่คือหายนะสุดๆเข้าโค้งไม่ดีและสึกไวกว่ายาง RS ที่เป็นยางนิ่มที่สุดสำหรับพื้นแห้งอีกยาง RS วิ่งได้5รอบกว่าจะหมด IM นี่3รอบหมดแล้วหลังที่โลผมเลยต้องขอรีไทร์ออกจากการแข่งขันหลังจากรีไทร์ผมกลับมาด้วยแผนใหม่ถ้าฝนไม่ตกผมก็จะไม่เข้าพิษเลยดังนั้นเลยเลือกใช้ยาง RM แล้วก็ Fuel Map 6 เพื่อลากยาวๆแต่สภาพอากาศไม่เป็นไปอย่างที่ใจหวังฟ้าดินกลั่นแกล้งวิ่งไปแค่3รอบกว่าฝนเริ่มตกและตกหนักก่อนโค้งยูใหญ่สุดท้ายโอ้โหดูครับตกหนักจริงหนักจะจัดต้องชะลอก่อนกำหนดโอ้หยุดไม่อยู่พลาดโอ้โหลื่นเหมือนสบู่ไม่ไหวหลังจากนี้เอาตัวกลับออกมาค่อนข้างยากครับเนี่ยไม่ไปเลยหมุนตลอดหมุนโอ้โหเหนื่อยจริงๆค่อยๆครับค่อยๆลากออกมาได้แล้วก็ยังไปไม่ได้มันไม่ไหวจริงๆครับยางเลสซิ่งกับฝนตกหนักประคองตัวออกมาขึ้นทางตรงได้แล้วครับแต่ก็ยังไม่กล้าเหยียบเต็มที่ผ่อนก็ยังไม่ไหวทะลุโค้งนี้ปกติเหยียบมิดสบายๆไม่เป็นไรครับกลับมาตั้งลำไม้ประคองมาถึงหน้าพิษจนได้ต้องรีบเข้าพิษเปลี่ยนเป็นยาง IM ทันทีเลือก IM ครับไม่เติมน้ำมันกลับออกมาแล้วครับความมั่นใจเพิ่มขึ้นเยอะสบายซิ่งได้ข้างหน้ายังมีคนใช้ยางแห้งในฝนอาจจะเพราะคิดว่าเดี๋ยวฝนก็หยุดก็เลยต้องค่อยๆคลานไปก่อนงั้นผมก็จังหวะนี้แหละครับค่อยๆไล่แซงทีละคันไม่ต้องรีบแค่ต้องนิ่งแซงทีละคันข้างหน้ามีอีกใช้ยางแห้งในฝนแซงทีละคัน
ตั้งใจขับมาเรื่อยๆครับข้างหน้ามีคนเข้าพิษน่าจะทนไม่ไหวเข้าไปเปลี่ยนยางเขาใส่ยาง W เป็นยางเวทเปียกหนักๆจัดเต็มแต่ว่าพื้นสนามไม่ได้น้ำนองขนาดนั้นจริงๆ IM จะดีกว่าวิ่งได้เร็วกว่าผมก็แซงไปอีกครับข้างหน้ายังมีขบวนที่ตอนพื้นแห้งทำเวลาได้ดีตอนนี้เขาเกาะกลุ่มกันช้ามากๆจังหวะนาทีทองแซงมาถึงแล้วกำลังจะจบรอบที่8แล้วครับข้างหน้ามีคนเข้าพิษเต็มเลยนี่คือโอกาสที่ผมจะขึ้น P2 แล้วในสนามการแข่งขันที่ยาวไกลระดับ10รอบความนิ่งเสถียรและการอ่านเกมให้ขาดว่าตอนนี้เราต้องใช้อะไรทำให้เราสามารถขึ้นมาจากท้ายแถวมาอยู่ P2 ได้จริงๆมันไม่ใช่แค่การได้ P2 ครับแต่มันคือการฝึกฝนและเข้าใจสถานการณ์เข้าใจตัวเองผ่านสนามนี้รถที่ไม่คุ้นเคยสนามที่เปลี่ยนทุกรอบฝนที่คาดเดาไม่ได้ทั้งหมดนั้นไม่ได้สอนให้เราขับเร็วแต่สอนให้เราไม่ยอมแพ้ต่อความเปลี่ยนแปลงและสู้ทนเพื่อพัฒนาตัวเองสรุปนี่คือ EP 8 GR1 ครั้งแรกของผมครั้งนี้มันไม่ใช่การแข่งขันธรรมดามันคือการเอาตัวรอดจริงๆต้องดูสภาพอากาศดูท้องฟ้าดูว่าเมื่อไหร่ฝนจะมาต้องรู้ทันการจัดการยางว่าควรเข้าพิษหรือทนต้องคุมตัวเองไม่ให้ใจร้อนเวลาจะคู่แข่งแม้จะต้องเจอฝนตกรถหมุนยางหมดแต่ผมก็ไม่ถอยถ้าคุณกำลังฝึกอยู่อย่ากลัวสนามยากเพราะสนามที่ยากที่สุดมักจะเป็นสนามที่พัฒนาเรามากที่สุดดูแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและฝากกดติดตาม Driving Deep ด้วยนะครับ